ดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไบโวยาชนะคะก็ตามชื่อคลิปเลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเล่าผลงานที่ผ่านมาในวงการกันหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเฟิร์นอะทำงานในวงการมา10 กว่าปีแล้วนะคะโอ้นานมากมันน่าจะเริ่มจากตอนที่ประกวดยูทิปมีใครรู้จักยูทิปไหมเด็กทันกันปะเฮ้ยไม่ทันแล้วเหรอเจอแล้วเขินอะเหมือนเจอกี่รอบก็ตัวสั่นอะละครเรื่องแรกในชีวิตนะคะหูยเมื่อก่อนผอมมากหูยตัวเล็กมากพอมาดูเรื่องนี้เฟิร์นเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยว่ะเราเคยเล่นเป็นแนวแบบแอบชอบผู้หญิงด้วยหน้าเฟิร์นขี้เหวี่ยงเหรอคะทำไมเฟิร์นต้องมารับบทเป็นคนเหวี่ยง คือตอนเชื่อว่าคนที่ตามเฟิร์นอยู่ตอนนี้ไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่าเฟิร์นเคยเล่นหนังเรื่องนี้งั้นต้องเล่าถึงจุดเริ่มต้นก่อนละกันคือจุดเริ่มต้นของการที่แบบกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ต้องบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะเป็นเอ็กซ์ตร้ามาเยอะมากซึ่งคงหางานไม่เจอแล้วเลยไม่มีอะไรมารีแอคไปทั้งวันแล้วก็อาจจะไม่ได้ถ่ายบ้างหรือเห็นไกลๆเห็นตัวแค่นี้อยู่ในทีวีแบบเป็นเด็กที่แบบโยนลูกบอลอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นแค่เส้นผมจากข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำมาหมดแล้วนะคะแต่ว่าจุดที่คิดว่าน่าจะเรียกว่าเข้ามาทำงานตรงนี้จริงๆอ่ะมันน่าจะเริ่มจากตอนที่ประกวดยูทิปมีใครรู้จักยูทิปไหมเด็กทันกันปะเฮ้ยไม่ทันแล้วเหรอ Generation Gap ที่แท้ True ตอนที่เฟิร์นประกวดเนี่ยเป็น Generation ที่3 Generation แรกเป็นพี่เต้ยได้ที่1 Generation ที่2เป็นพี่ไม้แล้วก็ Generation ที่3ที่เฟิร์นประกวดเนี่ยคนที่ชนะก็คือหงจุดเริ่มต้นของการประกวดคือเราชอบพี่เต้ยคือเราก็แค่รู้สึกว่าเราอยากเจอเขาอะเราก็เลยไปประกวดเวทีกับเขาซึ่งสุดท้ายก็แบบได้เจอจริงๆได้เจอพี่เต้ยจริงเจอแล้วเขินอะเหมือนเจอกี่รอบก็ตัวสั่นอะความตลกก็คือแบบคนจะชอบทักว่าหน้าเหมือนพี่เต้ยเล่าให้ฟังว่าแบบแม่พี่เต้ยอ่ะดูรูปพี่แล้วก็บอกว่าแบบอ้าวไปถ่ายรูปนี้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นของการแบบเข้ามาสู่ตรงเนี้ยมันคือแบบพอพี่เต้ยอ่ะทีเนี้ยพอประกวดมาก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้ที่1ที่2ที่3ลายเราก็ได้15คนสุดท้ายแต่มันคือสิ่งที่แบบพอได้ขึ้นเวทีพอได้อะไรอ่ะโมเดลลิ่งเห็นเขาก็แบบเฮ้ยชวนไปแคสเพราะฉะนั้นอ่ะในชีวิตของตอนแบบม.4 ม.5 ม.6 อ่ะอยู่กับการแบบเลิกเรียนแล้วก็ไปแคสจนโฆษณาแรกเป็นโฆษณาที่แบบว่าทำให้มีคนจำได้ก็คือโฆษณา MK กดสกิปคือจำได้เลยว่าแบบโฆษณาเนี้ยมันเป็นโฆษณาที่แคสผ่านแล้วงงมากอ่ะเขาบอกเราแค่ว่าถือป้ายเนี้ยแล้วก็เต้นแล้วเขาก็ให้เราเต้นไปเรื่อยๆแล้วคือเราไม่ใช่คนที่แบบเต้นเป็นอ่ะแล้วเราก็เลยเป็นท่าแบบโยกๆอ่ะดึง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 หลังจากนั้นก็มีแบบนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยถ่ายหนังสือไอซ์ก็ถ่ายหนังสือนู่นนี่นั่นจนได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตค่ะมีใครทันเรื่องซักซีดไหมคะทันไหมเนี่ยทันครับหนังโหดคือเชื่อว่าคนที่ตามเฟิร์นอยู่ตอนนี้ไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่าเฟิร์นเคยเล่นหนังเรื่องนี้ถ้าถามว่าเป็นใครนะคะก็คือเป็นส้มอาค่ะเป็นคนที่เอ็กตามจีบคือเล่นเป็นแบบดาวโรงเรียนไงเช้าวันนี้แสงสดใสเนี่ยดูดิแล้วก็มีแบบต้องเป็นลีดอะไปเต้นลีดอะตัวบางมากเคยตัวบางขนาดนี้ด้วยเหรอจริงๆแล้วอะเราไปแคสเป็นตัวเอิญก็คือนางเอกนั่นแหละด้วยความที่แบบนางเอกจะต้องค่อนข้างเล่นกีตาร์เก่งแล้วเราอ่ะก็เล่นไม่ได้เลยด้วยเขาก็ลองส่งไปเรียนนะสุดท้ายแนทได้รับบทนี้ไปซึ่งแนทก็คือเหมาะสมกับบทบาทมากๆพูดถึงหนังแล้วเรามาพูดถึงละครเรื่องแรกในชีวิตนะคะก็คือหลังจากที่เราอยู่ในวงการการแบบแคสงานก็มีโอกาสได้ไปแคสละครซึ่งเหมือนเดิมเลยไปแคสเป็นนางเอกแต่ไม่ได้บทนางเอกอีกแล้ว คือพอแคสเป็นนางเอกเสร็จอะเขาก็คงไม่เห็นความเป็นนางเอกในตัวเราแต่เขาอาจจะเห็นอย่างอื่นในตัวเราคือการเป็นตัวร้ายและละครเรื่องแรกของเฟิร์นนะคะคือเรื่องแม่ยายคงกระพันค่ะแล้วอันนี้เป็นละครเรื่องแรกเป็นละครกับทางค่ายมาสเตอร์วันนะคะอุ๊ยนี่ไงเห็นแบบคือเนี่ยอยู่ในบ่อโคลนเนี่ยมันตลกมากเรารับบทบาทเป็นเหมือนตัวร้ายแต่ไม่ได้ตัวร้ายแบบไม่ใช่แบบนางตกอะไรจะเป็นเหมือนแบบตัวร้ายที่โดนแกล้งอ่ะถ้าจากภาพที่เห็นนะคะเดี๋ยวก็ตกโคลนเดี๋ยวก็ตกทุ่งนาโดนแกล้งสารพัดจริงๆอ่ะแล้วก็พอเล่นละครเรื่องแรกเสร็จเรื่องที่2ของเรานะคะก็ยังอยู่กับที่ค่ายมาสเตอร์วันนะคะอันนี้เป็นเรื่องแผนร้ายพ่ายรักนะคะเป็นตัวร้ายอีกแล้วจ้าแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ตลกแล้วเรื่องนี้เป็นตัวร้ายที่ร้ายขึ้นมาจริงๆแล้วก็มันเป็นละครเรื่องที่2อ่ะก็เลยก็ตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าแบบยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันมีแบบเป็นเรื่อง
เรื่องที่2เนาะเลยกลายเป็นเรื่องแรกที่จะต้องมีแบบร้องไห้จริงๆจังๆต้องมีซีนอารมณ์ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเครียดมากอะครั้งแรกที่ต้องเล่นซีนร้องไห้คือเล่นไม่ได้พอคัดปุ๊บคือแบบร้องไห้จริงๆจังๆอะนี่มีพี่อเล็กด้วยนะคะเรารู้จักกับพี่อเล็กมาแบบเป็น10 ปีได้แล้วอะเพราะว่าเล่นละครด้วยกันมาตั้งนานมากละครเรื่องที่3นะคะก็ยังอยู่กับค่ายมาสเตอร์วันอยู่นะคะเป็นเรื่องกวนคานทองนะคะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นบทร้ายละเป็นเรื่องแรกเลยที่ไม่ได้เล่นบทร้ายแล้วเป็นบทแบบว่าเป็นเลขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะเรื่องนี้เล่นยากไหมหรือว่าคิดว่าเรื่องที่แล้วเล่นยากกว่าเรื่องที่แล้วแบบยากกว่าเรื่องนี้อาจจะแบบไม่ได้ยากเท่าไม่ได้แบบมีซีนอารมณ์เท่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเฮฮาเป็นแบบแก๊งออฟฟิศหูนานมากเลยนะเนี่ยแต่เอาจริงแววตาพี่ใบรอยยิ้มอะไรเงี้ยเหมือนเดิมหมดเลยนะจริงๆพี่ว่าพี่ก็ไม่ได้น่าเปลี่ยนขนาดนั้นนะโอเคแหละแต่ว่ามันก็มีแบบทำบ้างซึ่งเคยลงในคลิปแบบสัญญกรรมไปแล้วนะคะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้อย่างตอนนี้ก็คือเห็นเลยว่าโอเคสิ่งที่เปลี่ยนคือจมูก หลังจากที่เล่นละครกับทาง Master One เนาะมา3หรือ4เรื่องติดต่อกันแล้วเนี่ยได้มีแบบทางฝั่งของ Grammy นะคะเขาก็เห็นแล้วก็แบบเฮ้ยชวนไปเล่นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตของเฟิร์นนะคะก็คือเรื่อง Room Alone นะคะตอนนั้นก็อยู่ห้อง 401 เนาะเป็นแบบความรักในวัยมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Room Alone เนี่ยมีทั้งหมด2ภาคนะภาคแรกมันจะเป็นแนวแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่พอภาค2ปุ๊บมันก็จะเริ่มดราม่าขึ้นพอคบกันแล้วอ่ะมันก็เป็นแบบเหมือนเริ่มมีปัญหาของคู่รักเริ่มมีแบบคนเข้ามาใหม่ดราม่าแบบเสียน้ำตาเยอะมากๆแต่ว่าก็จากเมื่อก่อนที่เคยรู้สึกว่าการเล่นดราม่าเป็นเรื่องยากอ่ะก็เริ่มรู้สึกว่าโอเคมันก็ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนเมื่อก่อนอ่ะเวลาที่เราจะต้องเล่นดราม่าเราไปโฟกัสแต่กับว่าเราต้องร้องไห้ให้ได้มันก็เลยเหมือนร้องไม่ได้อ่ะก็เป็นอีก1ซีรีส์ที่แบบจำได้กันเยอะมากตอนนี้เฟิร์นหาของซีซั่น1ไม่เจอแล้วนะคะก็เลยแบบเอามาให้ดูเป็นซีซั่น2แทนนะคะแล้วก็พอเล่นซีรีส์ใช่ไหมเราก็ได้มาเล่นหนังสั้นเรื่องรักไม่ย้อนกลับนะคะของรักจริงปิงเกอร์ซึ่งเป็นเรื่องดราม่าอีกแล้วคือเหมือนแบบว่าพอเข้าสู่ทางดราม่าปุ๊บมันก็ดราม่าต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยอะเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับเหมือนแบบคนรักกันแบบรักกันมานานมากๆแล้วก็แบบหมดรักกันไปอะไรเงี้ยจะเล่าตั้งแต่ว่าแบบอยู่มหาลัยเดียวกันชอบกันจีบกันมีการขอแต่งงานด้วยแล้วจริงๆเป็นอะไรที่แบบว่าเรื่องนี้คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่าหลายๆคนอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแบบว่าเฟิร์นเล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะเพิ่งนึกได้นะหลายๆฉากเลยหูยเมื่อก่อนผอมมากหูยตัวเล็กมากเฮ้ยเล่นดีนะเนี่ยโอยตัวเองอะแต่ว่าแบบคือมันไม่ได้ดูนานไงแต่พอกลับไปดูแล้วแบบหูเก่งกลับมาที่ละครต่อนะคะละครอีกเรื่องหนึ่งก็ยังเล่นกับทาง Master One อยู่นะคะอันนี้คือนางสาวทองสร้อยนางสาวทองสร้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่คนทักค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าแบบจำได้อะไรอย่างนี้นะคะ เห็นก้นแล้วนึกได้จะเล่าให้ฟังว่าแบบเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบว่าไม่มีก้นเลยแล้วเวลาเล่นละครอ่ะมันใส่ชุดอะไรมันก็ไม่สวยเว้ยต้องใส่ก้นปลอมเสริมสะโพกอะไรอย่างนี้ใช่กางเกงเสริมก้นทุกวันนี้ก็คือยังไม่มีเหมือนเดิมแต่ว่าขี้เกียจใส่ละก็เรื่องนางสาวทองสร้อยนะคะเฟิร์นรู้สึกว่าบทเนี้ยมันยากสำหรับเฟิร์นอะมันเหมือนเป็นบทที่มีความแบบเป็นตัวละครแบบจี๊ดแบบโอ๊ยไม่เอาหรอกแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้ทำไมคือรู้สึกว่ามันยากเพราะว่าอาจจะเพราะว่ามันต้องแบบเล่นใหญ่อะไรอย่างงี้มั้งสำหรับเฟิร์นอะเฟิร์นอาจจะแบบถนัดทางแบบเล่นแบบอินเนอร์เยอะๆมากกว่าแต่แสดงออกแบบอาจจะแบบน้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยจนตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงแบบปี4ละก็มาเล่นเรื่องเล่ห์ละตีกับทางช่องวันซึ่งตอนนั้นก็คือยังไม่เซ็นสัญญากับช่องวันนะคะอันนั้นก็จะเล่นเป็นเหมือนแบบน้องสาวของเอสเธอร์อะไรอย่างเงี้ยบทน้องสาวก็จะเป็นบทน้องสาวแบบขี้วีนเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยแปลกมากแต่สำหรับเฟิร์นคือแบบพวกบทเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเฟิร์นก็คือถือว่ายากเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นกับทางช่องวันนะคะแล้วคือจริงๆช่วงนั้นจริงๆต้องบอกว่าเฟิร์นเป็นฟรีแลนซ์นะเฟิร์นก็จะเล่นหลายๆที่อะไรเงี้ยมีทั้งเล่นช่อง3มีทั้งเล่นกับทางช่องวันแล้วก็ GMMTV ก็ยังเล่นอยู่เพราะว่ามีตอนรักนะเป็ดโง่อันเนี้ยเล่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบหญิงนะคะเราเป็นแบบเพื่อนที่แอบชอบเพื่อนเหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันจนแบบแอบชอบกันแต่ว่าเพื่อนเราหรือตัวเอสเธอร์เนี่ยไม่รู้ค่ะว่าแบบเราชอบพอมาดูเรื่องนี้เฟิร์นเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยว่ะเราเคยเล่นเป็นแนวแบบแอบชอบผู้หญิงด้วยซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามว่าตอนนี้มีเหลืออะไรที่เฟิร์นอยากเล่นแล้วเฟิร์นยังไม่เคยได้เล่นอยู่มันก็คือแนวแบบหญิงเนี่ยแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบเราชอบเขาแต่เขาไม่ได้ชอบเรากลับเนาะแต่ว่าเราอยากเล่นแนวที่แบบเป็นแบบหญิงเลยแล้วก็ละครเรื่องต่อมาที่มาเล่น
กับช่องวันนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญานะคะชื่อเรื่องว่าสลักจิตค่ะก็จะเป็นแบบเด็กเอาแต่ใจอีกแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมช่วงนั้นเฟิร์นได้รับแต่บทเด็กเอาแต่ใจมีคนเคยบอกเฟิร์นว่าเป็นเพราะจมูกก่อนทำจมูกเฟิร์นจะแบบสั้นๆเชิดใช่ไหมมันจะดูแบบคนรั้นแบบดื้อๆแบบเอาแต่ใจแบบสายแบบเหวี่ยงเด็กขี้เหวี่ยงแบบ ทำไมอะคะทำไมต้องอย่างนั้นอะทำไมต้องอย่างนี้โอ๊ยไม่ชอบเลย แบบอะไรประมาณนั้นนะคะเรื่องนี้ก็ได้เล่นกับแบบนักแสดงที่เก่งๆหลายคนจริงๆเฟิร์นว่าชีวิตการแสดงของเฟิร์นโชคดีตรงที่แบบเฟิร์นได้เล่นแต่กับนักแสดงที่เก่งนะก็เลยทำให้แบบเราพยายามที่จะแบบพัฒนาสกิลขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นก็จำได้ว่าจบปี4พอดีพอจบปี4เสร็จเนี่ยทางช่องวันเขาก็รู้สึกว่างั้นจริงๆเหมือนเล่นกับเรามาหลายเรื่องแล้วเขาก็แบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกไปเซ็นสัญญาเข้าที่มาอยู่กับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประกอบกับพอเราเรียนจบเขาก็บอกว่าก็มาเป็นแบบนักแสดงเต็มตัวที่เขาละกันแล้วก็เรื่องแรกหลังจากที่เซ็นสัญญาเนี่ยนะคะน่าจะเป็นโสดสตอรี่เป็นเลขาแล้วเมื่อกี้บ่นว่าแบบได้รับบทแบบเอาแต่ใจมาเยอะใช่ปะคราวนี้คือพลิกบทบาทอีกรอบกลายเป็นแบบคนเรียบร้อยเป็นแบบสาวแว่นนะคะกลายเป็นว่าคนชอบเฟิร์นจากเรื่องนี้เยอะมากเขาจะเรียกเฟิร์นว่าแบบว่าเหมือนแบบคุณแป้งกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหลายๆคนก็จะเรียกเป็นฉายาว่าแบบยายแว่นนี่แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่แบบทำจมูกด้วยสังเกตคือจมูกเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเลยนะคะคือเราจะชอบรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ใช่ทางคอมเมดี้มาโดยตลอดเพราะว่านิสัยไม่ใช่คนตลกแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่คือความตลกมันจะออกมาจากจังหวะหรืออะไรของมันเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งละครเรื่องที่แบบรักมากๆเลยเพราะว่าแบบเป็นละครที่เล่นแล้วมันก็สนุกอะไรเงี้ยเล่นกับพี่ฮั่นแล้วก็มันมีความแบบรับส่งกันได้ดีมากๆแล้วพี่ฮั่นก็คือเป็นคนแบบเป็นคนตลกมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ออกมาแบบสนุกมากเฟิร์นเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบเรื่องโสดสตอรี่ค่ะมาถึงละครอีกเรื่องที่รู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นเรื่องที่ทำให้คนรู้จักเฟิร์นเยอะมากๆเผลอๆจะมากที่สุดเพราะว่าจนถึงวันนี้คนก็ยังพูดถึงนะคะก็คือเสน่หาไดอารี่นะคะตอนกับดักเสน่หานะคะเฟิร์นเล่นเป็นคารามายนะคะไม่ใช่สิจริงๆเราชื่อมายแต่คนก็จะแบบว่าเรียกว่าคารามายนะคะบทบาทเรื่องนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบผู้หญิงที่พยายามเข้ามาแทรกกลางความสัมพันธ์ของเขาแต่ว่าไม่ได้แย่งมาเป็นของตัวเองนะเรายอมเป็นตัวสำรองซึ่งตอนแรกมันก็ประมาณนั้นแหละก็คือแอบกินกัน จนผู้ชายเขารู้สึกผิดแล้วเขาก็จะตัดเราก็โกรธเราก็รู้สึกว่าทำไมเธอถึงจะตัดฉันออกหลังจากนั้นนะคารามายเขาก็เลยโกรธค่ะก็เลยแทรกซึมเข้าไปอยู่ในบ้านของผู้ชายโดยเป็นตีสนิทกับภรรยาของเขาตัดผมทรงเดียวกันหาเรื่องเข้าไปทำขนมในบ้านตีสนิทกับลูกเขาเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากแล้วเป็นหนึ่งในแบบเรื่องที่เฟิร์นแบบชอบมากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าในความเชื่อของเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นเชื่อว่ามันไม่มีใครที่แบบร้ายมาแต่กำเนิดเราต้องหาเหตุผลของการกระทำของแบบตัวละครนั้นๆก็เป็นอีกเรื่องที่สนุกดีแล้วอันนั้นก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นกับฟิล์มแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกของฟิล์มช่วงนั้นคือฟิล์มก็จะแบบว่าทำตัวไม่ค่อยถูกเป็นนักแสดงแบบหน้าใหม่ส่วนเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่เหมือนกันแต่เป็นหน้าใหม่ที่หมายถึงไปทำหน้ามาใหม่ เรื่องต่อมานะคะเรามาเล่นสีโพธิ์ดำการละครมารับเชิญนะคะแล้วจะเล่าแบบอินไซต์ให้ฟังว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เฟิร์นเพิ่งไปทำหน้าอกมาแล้วมันทำให้ช่วงนั้นจริงๆคือท่อนบนแบบแทบขยับไม่ได้เลยเว้ยแล้วก็ต้องมาทำงานแล้วก็ดูนะมันมีหมุนมีแบบอะไรก็ไม่รู้คือเล่นใหญ่หลังจากนั้นคืออักเสบจ้ะ อันนี้ไม่มีอะไรเมาให้ฟังเฉยๆสีโพธิ์ดำการละครนะคะเป็นเหมือนแบบเป็นครั้งแรกที่ทำให้เราได้แบบเข้าคู่กับพี่การอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็มีอีกนะเป็นสีโพธิ์ดำการละครแต่ไม่ได้อยู่ในทีวีแล้วอันนั้นคือขึ้นเวทีจริงจังแล้วกลายเป็นว่าแบบก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าคนเยอะแล้วอันนั้นก็ต้องแบบเล่นกับพี่กันอีกแล้วนะคะเหมือนแบบเล่นกันด้วยการแบบแวบกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าสุดท้ายเราก็มาได้เล่นคู่กันจริงๆแต่เดี๋ยวค่อยเล่านะคะเดี๋ยวมันจะกระโดดไปกระโดดมาเกินไปหน่อยและเรื่องต่อมานะคะก็เป็นละครของทางช่องวันนะคะชื่อภารกิจลิขิตหัวใจค่ะรับบทเป็นดาวนะคะเป็นน้องสาวของนางเอกอีกแล้วนะคะเรียกว่าเป็นเด็กนิสัยไม่ดีอีกแล้วจริงๆดูต้องมารับบทเป็นน้องสาวที่นิสัยไม่ดีแล้วก็เอาแต่ใจบ่อยเหมือนกันนะ เรื่องนี้ก็เป็นน้องสาวเอาแต่ใจอีกแล้วอะน่าเฟิร์นขี้เหวี่ยงเหรอคะทำไมเฟิร์นต้องมารับบทเป็นคนเหวี่ยง แล้วหลังจากนั้นก็จะมีโสดสตอรี่2แต่อันนี้คือมารับเชิญนิดเดียวเพราะว่าในภาค2เนี่ยคุณแบงค์เขาก็จะแบบไปมีความรักของเขานะแต่เราก็เหมือนแบบโผล่มาแบบรับเชิญนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าคนก็แบบคิดถึงตอนที่โผล่มาจำได้ว่าคอมเมนต์คนก็ยังบอกแบบคิดถึงเราอยู่อะไรอย่างนี้นะคะละครเรื่องต่อมานะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เฟิร์นรักมากๆเลยนะคะก็คือเรื่องสายรักสายสว่างค่ะอันนี้ก็รับบทเป็นเปลวนะคะหรือคนเรียกว่าอีเปลวนะคะ
เปลวเนี่ยเป็นบทของแบบเด็กอายุประมาณแบบ13ด้วยซ้ำตอนนั้นแบบเป็นแบบผมสั้นเต๋อหน้าม้าแล้วก็ติ่งหูอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กแบบเด็กบ้านจนที่แบบว่ามาปีนรั้วดูแบบคุณลูกคนรวยคุณหญิงที่บ้านนั้นนะก็รุ่นราวคราวเดียวกับเราแล้วเขาก็แบบว่าชอบเราก็เลยได้เป็นเพื่อนกัน แต่ว่าทีเนี้ยแม่ของเราเคยอยู่ในบ้านหลังนั้นเป็นคนใช้และได้กับเจ้าของบ้านหลังนั้นลูกของ2คนนั้นนะก็คือดิฉันเองเพราะฉะนั้นพ่อของดิฉันเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเจ้าของบ้านหลังนั้นละค่ะแม่เราจะโกรธมากถ้าเราไปเล่นที่บ้านหลังนั้นก็แบบกลับมาก็จะโดนตีมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่ถึงกับแบบว่าแม่แบบมาตามเราถึงบ้านนั้นเลยแล้วก็ตีเราต่อหน้าทุกคนนั้นก็เป็นซีนที่แบบดราม่ามากๆถ้าถามว่าทำไมถึงรักละครเรื่องนี้ก็คงเพราะว่าเราเติบโตมาพร้อมกับตัวละครรับบทเป็นเขาตั้งแต่แบบเขาตอนอายุ10กว่าไปจนถึงแบบ20มันก็เปลี่ยนแบบเรียกได้ว่า3เจเนอเรชันเลยต่อมานะคะเป็นเรื่องสงครามนักปั้นค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่รู้สึกว่ามันแบบยากที่สุดในชีวิตเหมือนกันเพราะว่าด้วยบทบาทที่เราได้รับเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบซูเปอร์สตาร์เราจริงๆแล้วเฟิร์นเองก็ยังเป็นแค่แบบนักแสดงตัวเล็กตัวน้อยอยู่เลยซึ่งในตอนนั้นเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีปมอยู่เลยคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เฟิร์นมีปัญหาทางแบบสุขภาพใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าแบบตัวเองแบบอ้วนตัวเองแบบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้มันยากที่จะแสดงออกมาให้เป็นคนที่แบบดูมั่นใจหรือเป็นคนที่แบบตัวใหญ่หรือเป็นคนที่แบบมีอินเนอร์ตัวแม่มันแบบมันทำไม่ได้แต่ก็โอเคมีหลายๆคนที่ชื่นชมเราจากบทบาทแบบคุณมุกสงครามนักปั้นเหมือนกันเราก็ดีใจมากๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเราไม่ถนัดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เล่นกับพี่พุทธนะคะต้องเล่าให้ฟังว่าเฟิร์นคือเคยเป็นแบบคนที่แบบชอบพี่พุทธมากเวลาเห็นที่ตึกก็จะแบบแล้วก็ตัวสั่นอีกแล้ว ทำตัวไม่ถูกก็คือแบบชอบมากเล่นกับเบนด้วยอันนี้เบนรับบทเป็นแบบเลนนี่เนาะเป็นเหมือนรุ่นน้องเข้ามาแล้วแบบตีกันรุ่นพี่เหรออะไรอย่างนี้เวลาเล่นกับเบนสนุกยิ่งเล่นบทหน้าหมันไส้มันแบบมันเป็นคนหน้าหมันไส้ นั่นแหละสนุกเรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องพูดพิศวาสอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งละครที่แบบรักมากๆนะคะต้องบอกว่าพูดพิศวาสเนี่ยเป็นรีเมคก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นพี่นุ่นวรนุชเล่นนะคะซึ่งแบบโอ้โหเฟิร์นชอบพี่นุ่นวรนุชตั้งแต่เด็กๆชอบหน้าตาชอบการแสดงเขาแล้วพอวันหนึ่งต้องมาเล่นละครที่แบบพี่นุ่นเล่นไว้ยอมรับเลยว่าเป็นอะไรที่กดดันมากเป็นหนึ่งในละครที่รักมากๆเพราะว่าได้เล่นกับนักแสดงที่แบบเรารักทุกคนเลยกลายเป็นว่าแบบเหมือนพอเราจะต้องเข้าป่าเข้าถ้ำถ่ายในที่ที่มันไม่มีสัญญาณมือถือมันเลยทำให้แบบเราทุกคนจะต้องคุยกันสมัยนั้นก็คือจะแบบเฟิร์นจะเป็นเจ้าแม่บอร์ดเกมก็จะบอร์ดเกมไปแบบเล่นกับทุกคนทุกคืนบางทีเล่นกันจนไม่ยอมนอนเลยสนุกมากแต่ว่าเราอาจจะสนิทกันมากเกินไปจนบางทีแบบติดเล่นนะผู้กำกับหรือว่าเป็นพี่หนึ่งนะคะก็จะแบบว่าเลิกเล่นกันได้แล้วจริงจังน้อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปไหนบางคนก็จะเรียกเราพี่ดาวอย่างเคยแบบขึ้นดอยไปทำแบบงานอาสาคนก็จำเราได้ว่าเป็นพี่ดาวดราม่าอีกแล้วดราม่าทุกเรื่องเลยแต่พูดมาเนี่ยดราม่าหมดเลยแต่เรื่องนี้เป็นนางเอกนะใช่นี่เป็นแบบนางเอกใช่ก็คู่กับคุณฟิล์มธนภัทรนะคะเป็นเรื่องที่แบบคนจิ้นเนี่ยแบบสุดๆเลยค่ะเรื่องต่อมานะคะเรื่องพาตุฆาตนะคะอันถามว่าย้อนยุคไหมมันก็ไม่ได้ย้อนยุคขนาดนั้นแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้รับบทเป็นดาวซึ่งเป็นเรื่องที่3แล้วนะคะที่รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อดาวนะคะก็เป็นนางเอกอีกคนนึงเหมือนกันแล้วมันก็จะเป็นความแบบรักสามเศร้าดราม่ามากเราตายก่อนตอนจบแล้วมันเป็นเรื่องที่ตอนนั้น Twitter แบบระเบิดมากที่แบบทำให้ตัวละครตัวนี้ตายพอเราเห็นฟีดแบ็กแบบนั้นมันก็ทำให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยที่เราเล่นไปมันดีนะเพราะมันทำให้คนรักในตัวละครของเราแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าดีใจเพราะว่าคนดูรักคนดูเอ็นดูค่ะ แล้วก็มันมีช่วงที่จำได้เลยว่าช่วงนั้นอินกับการปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานเป็น100 โลต่างจังหวัดชอบมากแล้วชอบให้ตัวเองแบบผิวแทนเพราะว่าตอนนั้นไม่มีละครด้วยก็เลยชิลไงแบบโอ้ไม่ดูแลตัวเองเลยจนกระทั่งเขาก็ติดต่อมาให้ไปเล่นสุภาพบุรุษสุดซอยนะคะเป็นรับเชิญไปเล่นเป็นใครเป็นแฟนเก่าพี่เต๋าที่สีผิวแบบขาวแบบขาวมากแล้วดิฉันตอนนั้นที่ผิวแทนแบบแทนสุดๆเลยแล้วมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เหมือนแบบของตกมั้งแล้วต้องแบบเอื้อมมือไปแตะกัน2 คนแล้วเฟิร์นแบบโอ้ my god เฟิร์นเห็นในมอนิเตอร์แล้วเฟิร์นรู้สึกว่าฉันดำหรือพี่เต๋าขาวเกินวัด มันเป็นเหมือนแบบทางม้าลายเลยนะตอนนั้นเป็นเรื่องที่แบบว่าเราแอบไม่มั่นใจเลยแต่สนุกนะล้อหรอใช่สนุกใช่ไหมสนุกค่ะแล้วก็เรื่องสุดท้ายรักแรกพบค่ะ
เล่น รักแรก พิงค์ พบรักแรกพบนะคะก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่หลายๆคนน่าจะได้ดูกันไป เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีถ่ายนะแต่ว่ายังไม่ได้ออนเป็นเรื่องที่เราเล่นกับฟิล์มอีกแล้วค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบคนที่เป็นพระเอกเนาะเขาก็จะแบบว่าเหมือนแบบเป็นตัวเองในยุคอดีตเป็นปู่ทวดอะไรอย่างเงี้ยกับตัวเองในยุคปัจจุบันแล้วต้องสลับยุคกันอะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นแบบทวดนะคะก็มาเจอเราตกหลุมรักเขาแล้วก็ไปมาถึงมารู้ว่าอ้าวเขาเป็นแบบปู่ทวดซึ่งคือมันตกหลุมรักกันไปแล้วอะแล้วมันกลายเป็นว่าถ้าเรายื้อหรือว่ารั้งให้เขาอยู่กับเราต่อเพื่อนเราจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์มันก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยอะเนาะเราต้องยอมให้เขาแบบกลับไปในยุคของเขาและแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยตอนจบเรื่องนี้ก็คือเศร้ามากคนก็คือจะเผาตึกช่องวันอีกแล้วเหมือนไม่สมหวังติดต่อกันมาหลายเรื่องอะคนก็จะมีความเอ็นดูว่าทำไมไม่ให้มันสมหวังสักทีอะไรอย่างเงี้ยงั้นมาพูดถึงละครเรื่องที่กำลังแบบถ่ายทำหรือว่ารอออนแอร์อยู่ละกันก็จะเป็นเรื่องจันทร์กลางใจที่คนรอดูมา2 ปีแล้วไม่ใช่เธอรอดูอย่างเดียวฉันก็รอดูมา2 ปีแล้วยังไม่ได้ดูเลยเรื่องนี้ก็เล่นกับฟิล์มเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเหมือนเรื่องนี้ตอนแรกเขาบอกว่าเฮ้ยเรามาเปลี่ยนแนวแบบใบเฟิร์นฟิล์มบ้างดีกว่ามันดราม่ามาหลายเรื่องละมาเป็นแบบแนวคอมเมดี้เราก็ทำการบ้านแบบเป็นละครคอมเมดี้ใดๆพอไปถ่ายจริงมันก็เริ่มแบบทำไมเรื่องมันเศร้าขึ้นเรื่อยๆวะทำไมมันร้องไห้อีกแล้วเหรอนางเอกร้องไห้อีกแล้วเหรอร้องไปร้องมาคิดไปคิดมากูร้องไห้ทั้งเรื่องเลยนี่หว่า ไหนเขาบอกว่าเราเล่นละครคอมเมดี้อะไรทำไมเสียน้ำตาทั้งเรื่องเลยอ่ะคือเรื่องราวก็จะเกี่ยวกับเราเป็นแบบมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยพระเอกเป็นดีไซเนอร์เพชรอะไรอย่างงี้แล้วก็เกิดการขโมยเพชรเกิดการที่ว่าเราจะต้องหลบหนีไปด้วยกันและอีกเรื่องนึงนะคะที่กำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็ใกล้จะจบแล้วก็คือเรื่องไม้ม่วนป่วนรักตอนแรกเรื่องนี้ชื่อไมหลอนซ่อนพ่อสักพักเขาก็รู้สึกว่าไม่เอาคำว่าหลอนมันดูน่ากลัวเกินไปหน่อยเขาก็เลยแบบให้คิดชื่อละครใหม่ดิฉันก็ลงเลย TikTok สุดท้ายคนก็โหวตเรื่องชื่อนี้เยอะนะคะไมม่วนป่วนรักได้เล่นกับพี่กันณภัทรแล้วนะคะเฟิร์นได้ดูตัดต่อบ้างแล้วนะคะแล้วก็ได้ดูหลังมอนิเตอร์ตลอดจะบอกว่าละครเรื่องนี้สนุกมากอะทุกคนแล้วมันก็มีความแบบจิ้นนะคือดูเองก็ยังรู้สึกเฮ้ยเคมีดี จะว่าอวยตัวเองก็ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเคมีดีจริงๆแล้วก็นักแสดงแวดล้อมคือดีทุกคนเล่นดีมันสนุกมันตลกแล้วมันดูแบบรักกันมากเดี๋ยวไว้เราค่อยมาเมากันอีกทีตอนช่วงละครใกล้ออนเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่กำลังถ่ายทำอยู่ชื่อเรื่องว่า Familiar Wife นะคะจริงๆเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยากมากเพราะว่าคือเฟิร์นไม่ได้เล่นซีรีส์มานานแล้วเรื่องนี้กลับมาเล่นซีรีส์อีกครั้งแต่มันเป็นซีรีส์ที่มีความเหมือนเล่นหนังอะมันเปลี่ยนไปหมดเลยจากการที่แบบเราเคยเล่นละครมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนละครอะ เท่าที่เล่นมาก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่าพอใจแล้วก็ภูมิใจค่ะตรงนี้ตัวเองค่ะ จริงๆอ่ะชีวิตของการทำงานของเฟิร์นมันมีอีกเยอะมากเลยนะจริงๆโฆษณาที่ยังไม่ได้พูดถึงก็มีเยอะมากๆนะคะแล้วก็มีนิตยสารด้วยนิตยสารเคยแบบถ่ายเป็นนิตยสารแบบว่าชุดแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเมาให้ฟังว่าจริงๆตอนที่ถ่ายนิตยสารชุดแต่งงานเป็นช่วงที่อกหักต้องมาถ่ายชุดแต่งงาน มีพวกมิวสิกวิดีโอด้วยนะคะเพลงแรกในชีวิตคือชอบก็จีบของพี่ฤทธิ์ถ้าหาใน Google แค่ชอบก็จีบเนี่ยจะไม่เจอเฟิร์นเพราะว่าของเฟิร์นจะเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ในคาราโอเกะนะคะชอบกระจิ๊บเลยพี่เคยเล่นเพลงวันอังคารของคุกคูด้วยนะคะแล้วก็มีหูแว่วของพี่มิวสิกอันนี้ก็จะในวีแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะคิดดีหรือยังของพี่กันชนุดนะอันนั้นก็แบบไปถ่ายถึงเขาใหญ่เลยอะภาพสวยนะคะพรหมลิขิตผิดเวลาของโซคูนะคะอันนี้ก็จะมีความแบบดราม่าเบาๆเหมือนกันนะคะเจ้าความรักของโคตรยิ้มนะคะก็จะถ่ายในสตูแล้วก็เต้นอีกแล้วคือคนเป็นคนที่ไม่ถนัดเต้นแต่ว่ามีงานอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับเต้นมาเยอะมากแล้วมันก็จะเป็นความแบบเต้นแบบตลกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เล่นกับของทางวงโคตรยิ้มเลยแล้วสุดท้ายเพลงไม่ปล่อยมือจริงๆอันเนี้ยมันไม่เชิงว่าเป็นแบบเป็นนางเอก MV แต่ว่าเหมือนเป็นละครเรื่องสงครามนักปั้นที่เฟิร์นเคยเล่นแล้วตอนนั้นน่ะเพลงประกอบละครก็คือไม่ปล่อยมือนะคะของอัศนีวสันต์นะคะแล้วความแบบโลกกลมก็คืออะไรรู้ไหมคนที่มิกเพลงนั้นคือพี่บอมซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลยค่ะแล้วเราเพิ่งมารู้ตอนที่คบกันเป็นอีกหนึ่งความบังเอิญที่รู้สึกว่าน่ารักดีค่ะทั้งหมดที่พูดมานะคะก็ยังไม่ใช่ผลงานทั้งหมดของเฟิร์นจริงๆก็ยังมีอีก
นิดหน่อยนะคะที่อาจจะแบบตกหล่นไปบ้างแต่ว่าก็ประมาณนี้คือที่เอามาให้ทุกคนเห็นนะคือก็อยากจะให้ทุกคนรู้แหละว่าจริงๆเส้นทางการมาอยู่ตรงเนี้ยมันแบบมันไม่ได้ง่ายๆเฟิร์นไม่ได้แบบกระโดดมาแล้วตุ้มเป็นนางเอกเลยมีความแบบเจอกับความแบบผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาค่อนข้างเยอะมากมีความแบบพยายามแบบอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากกว่าที่แบบจะมาอยู่ตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนอยากจะเป็นกำลังใจให้หลายๆคนแหละว่าแบบอยากจะให้แบบสู้ๆนะถ้าเกิดว่าแบบใครมีความฝันอะไรถ้าเกิดว่าแบบเคยทำแล้วมันแบบผิดหวังหรือมันไม่ได้อย่างที่เราคิดอะไรเงี้ยถ้าเราชอบมันมากจริงๆอ่ะก็ยังไม่อยากให้ทุกคนแบบเลิกพยายามนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฟิร์นเลิกพยายามตอนที่แคสงานแรกๆไม่ได้อ่ะเฟิร์นก็คงจะไม่มีเฟิร์นในวันนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้คือเฟิร์นเชื่อว่าอะไรที่แบบเรารักแล้วเราแบบให้ใจให้ความพยายามกับมันมากพอวันหนึ่งอ่ะมันจะเห็นผลที่ดีของมันเองเฟิร์นอย่างเงี้ยเฟิร์นก็ต้องดูงานของตัวเองแล้วก็ดูว่าแบบอะไรที่มันยังไม่ดีอะไรที่มันควรปรับปรุงหรืออะไรที่มันพัฒนาได้อีกประมาณนั้นก็อยากจะมาเป็นกำลังใจทุกคนนะคะแล้วก็ตกใจนิดนึงตอนที่ต้องไปรวบรวมผลงานว่าแบบเฮ้ยเราเคยทำอะไรมาแบบเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ฝากให้ทุกคนรอดูละครเรื่องที่ยังไม่ได้ออนอีก3เรื่องหรือจะมีอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะโอเคค่ะฝากด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะให้ทำคลิปอะไรอีกก็บอกมานะคะหรือว่าเฟิร์นจะทำอะไรก็รอดูกันนะคะไป